ทำโอทีมาทั้งปีแต่ยังอยู่ห้องแคบๆเดิมๆหลังนี้อาจเป็นครั้งแรกที่เงินจากความเหน็ดเหนื่อยของคุณจะกลายเป็นบ้านจริงๆสักทีทาวน์เฮาส์ซอยรวมญาติ2 นอน 2 น้ำทำเลดีติดถนนปู่เจ้าสุขุมวิทใกล้อิมพีเรียลสำโรงรีโนเวทใหม่ราคาต่ำกว่าตลาดเกือบ 300,000 ขายเพียง 1.79 ล้านบาทเท่านั้นอย่ารอให้คนอื่นมาดูแล้วคว้าไปก่อนบ้านดีๆแบบนี้อยู่รอไม่นานรีบทักหาม่อนบ้านดีได้เลยนะคะ